อย่างสบายดีบ่เรื่องเขาถามยังจะเกี่ยวเขาบอกว่ามึงเข้าใจบ่มึงสิโทรไปยังกระดอกกระเดียเขาบอกเคยโทรกลับจะเดียป่านให้น้องจังสิเข้าใจบ่ายเบิ่งทิ้งเจ้าของแน่โทษทนยังโดยยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักใจโดนแล้วบางทีเขากำลังสิทิ้งมึงไปเขาบอกได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจมึงบอกต้องเดียวต้องรักสักคนเดียวเขาก็บอกกลับคืนมาไหมได้แล้วคืนแล้วมันที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติเศร้าหักใจโดนแล้วมาพูดดีเขากำลังสิที่มึงไปเขาบอกได้บอกว่าเราเศร้าหักเขารู้ตนสายตาเดินซื่อๆเขารอแค่ให้มึงพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจมึงบอกต้องเดียวทำรังสิบ่อยากเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ได้แล้วแล้วไม่มีเอาไปเป็นเรื่องธรรมชาติเขาบอกได้หักมึงแล้วแต่เข้าใจนะแม่มึงคือว่าอยากแท้บักหัวใจบักผู้ขี้เขากำลังสิที่มึงไปเขาบอกได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้ตนสาดหน้าเมืองซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือก็สิได้ไปแบบบ่ลำบากใจมึงบอกต้องเดียวต้องรักสิบ่อยากเขาก็พอกลับคืนมาใหม่ไม่แล้วคืนแล้วไม่มีคงไม่เป็นเรื่องธรรมชาติเ